ทุ่มกี่ยามแล้วสภาโสดเป็นเมียเธอหรือไงบ้านช่องไม่รู้จะกลับฉันก็ทำงานงกไปสิเลี้ยงลูกไปสิเธอเคยคิดถึงฉันบ้างไหมเงินก็ไม่ค่อยจะมีรายจ่ายทุกวันก็จ่ายออกรายรับมีบ้างไหมมันไม่มีเลยเคยคิดถึงกันบ้างไหมเหนื่อยเหมือนกันนะเธอยังจะเอาเงินไปเที่ยวอีกเหรอเป็นแบบนี้เกือบทุกวันแล้วนะมันก็ไม่ไหวเหมือนกันฮัลโหลออกมาข้างนอกก่อนได้ไหมเนี่ยฮัลโหลงั้นขอไปอยู่บ้านเพื่อนละ2-3 วันนะหวังว่าเธอคงจะคิดอะไรได้แค่นี้นะเฮ้ยแกฉันอยากได้แป้งอะแป้งอะไรวะคะแป้งพับเพลงที่โฆษณาในวิวนี่จะมีจนกันบ้านแกยังไม่พออีกเหรอฮะถือไม่พอแป้งเดี๋ยวลิฟเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ของใส่ในน้ำมันแบบซื้อเยอะมากเลยอ่ะจริงๆไม่ใช่ไหนอ่ะหน้านี้ฉันก็ตบแล้วแม่กระจอกทั้งหอมกระดาษมือก็เต็มบ้านเลยแหละมีดูผู้พันเห็นต้องแต่งอะไรเลยสดดูหน้าโอ้ยดูลำกองลูกนี้ดิอ้าวไหนวะทะเลาะกับผัวอีกแล้วสิพอแล้วอะไรมาอีกอ่ะฉันเบื่อจริงๆเลยใจเย็นๆนะลูกก่อนแกก็ทนตลอดเวลาพวกแกฉันเหนื่อยใจมากเลยนะลูกฉันก็ต้องจ่ายค่าเทอมผัวฉันนะเอาเงินไปเล่นวันนี่นะฉันก็ทำงานบ้านงกเดี๋ยวนี้นะฉันมีรายจ่ายเยอะกว่ารายรับอีกฉันเหนื่อยใจจริงเอ้ยเอาหน้าใจเย็นกินก่อนสรุปการมีผัวนี่มันดีมั้ยวะก็ไม่รู้ว่าแกกินก่อนใจเย็นรู้ว่าหิวแต่บางคู่ก็รักกันดีนะเว้ยแกไม่เห็นเหมือนคู่แกเลยกินไปก่อนใจเย็นแล้วก็ฟังนะคือการที่แบบว่าจะมีสามีจะมีครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ความอดทนแล้วก็แบบการที่เราเข้าใจกันไม่ใช่หรอเพราะฉะนั้นมึงต้องแบบมานั่งฟังปัญหาละซึ่งกันและกันเว้ยไม่ใช่มึงเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นยาอย่างนี้แต่มันทำกับฉันทุกวันฉันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะมันไม่ยอมทำอะไรเลยดีแต่ไปเที่ยวกินเหล้าวันๆฉันทำงานบ้านงกมันเหนื่อยแต่ว่ามันไม่รับรู้ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วแกลองคุยกันยังบางทีสามีแกอาจจะมีเหตุผลที่ดีก็ได้นะเหตุผลที่ดีคือไปกินเหล้าอ๋อไม่ก็ค่อยๆคุยกันไงเหนื่อยแกฉันจะไม่อยู่กับมันแล้วเนี่ยแกฟังฉันแกต้องใช้ความอดทนใช่แล้วอีกอย่าง